เล่นน้ำแข็งมาเล่นน้ำแข็งว้าวว้าวตัวมาเล่นน้ำแข็งนี่โอ้เปียกเบิดน้ำท่วมน้ำทะเลท่วมข้าวหมดแล้วสองฝั่งเลยหนูกลับขึ้นมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วนึกแล้วกลับมาพี่โตกลับมาหนีเร็วๆเดินกลับนู้นเดินไปแล้ววิ่งที่ไหนมันสิลมลุกขึ้นแดกเปียกดาก็เลยนะตัวหมดแล้วบ่แล้วนะหมดแล้วคิดว่าจังไดอ๋อสิลมวะพาน้องก็ไปเลยก็ตอนนี้บ่มันคือเป็นเงินนำคุณพ่อก็ได้เก็บอ๋อบริเกียร์เลยนะนี่แล้วลงนี่ตัวที่ได้ไม่ฟังเขายังบ่ได้เลยเนี่ยน้ำสาดแล้วเปลืองทั่วนึกว่าแต่ป้าโอ้กระโดดเป็นไม้กับบอกพี่โตวิ่งมันจะไหลบนไหนมุกพาผมบอกที่เกือบเนาะรองเท้าหนังเนาะมุกระวังเกือบไหลเด้เอาบ่ได้เด้ดีเลยแต่รองเท้าหมูไปใช่เหรอเต็มเลยหมูพานออกกันมาเร็วๆขึ้นนะพี่โอ้ยเปียกเว้ยเราหมูขึ้นมาขึ้นนะพี่เฮ้ยไปกลับบ้านไปพอยังกลับบ้านไปกลับบ้านยังพรุ่งนี้เขามาเล่นใหม่เนาะ
ทำไมไม่เอา ไม่ไปลูกมันลึกมันลึกเดี๋ยวรู้มันลึกมันลึก มันลึกไม่ใช่มันลึก วิ่งไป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 เร็วเอ้ยนี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เอาทำไมทำไมตุ้มตุ้มพี่มูว่ายน้ำดิว่ายน้ำเลย ไม่ว่ายน้ำเลย พี่มูว่ายน้ำดิพี่มูว่ายน้ำดิ ไอ้พี่เขาไม่ทำด้วย พี่ตัวว่ายน้ำดิปลาจระเข้ว่ายน้ำดิจระเข้เมียนพี่ตัวว่ายน้ำดิไปไอ้ดอกน้ำมันใสดีอยู่ว่ามันยัง ไปนั่นเอง ไปดิล่ะถึงมามครับไปกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมานี่หันหน้ากลับมาหันหน้ากลับมาหันหน้ากลับมามาจระเข้น้อยว้ายจระเข้น้อยโมมีผู้ใดใดดอกเนาะเสียบดเหรอมันจะอยู่เป็นเดือนผมทีมวันนี้ว่ามันเพกไม่ทะเลเองวะทะเลมันเพก เขาบอกว่าอะไร ครับว่ายไปว่ายไปว่ายไป ไม่อยากไปขนมดินมาหลายไส้เลย ว่ายไปก็จะลงไปเรือกันเนาะตามไปมุกไปเด้อไปไปตามไปมุกไปแล้วอย่าไปดึงน้องอย่าไปดึงน้องให้น้องเล่นเองจะไหวกันไหวกันไม่ต้องลงไปขึ้นมานี่พอแล้วลงจะกลับแล้วนี่นี่มาเล่นตรงนี้กับน้องอย่างนี้เร็วใช้น้ำ จับได้ยังไง ไปลงไปข้างล่างอีกไปเดินไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายไปว่ายไปไปพี่โตยังไหวได้เลยมาหมูอย่าลงไปพุ่นงานก่อนพอก่อนอยู่นั่นแหละอืมได้แล้วว่ายเลยว่ายเลยพี่โตว่ายน้ำดิว่ายน้ำแข่งกับพี่หมูเร็วๆ